หากเราพูดถึงแหล่งพลังงานสะอาดในอนาคตไฮโดรเจนหนึ่งในธาตุที่มีอยู่มากที่สุดในจักรวาลที่มีอย่างไม่จำกัดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในอนาคตที่หลายประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนญี่ปุ่นต่างกำลังสนใจเพราะเมื่อนำมาสังเคราะห์เป็นเชื้อเพลิงแล้วนำไปเผาไหม้ก็จะมีเพียงน้ำและออกซิเจนจึงปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมมากๆที่สำคัญนอกจากเป็นเชื้อเพลิงแล้วยังสามารถนำไฮโดรเจนไปกักเก็บพลังงาน Hydrogen Energy Storage System หรือ HESS แล้วนำมาผลิตไฟฟ้าผ่านเซลล์เชื้อเพลิงหรือ Fuel Cell ได้และยังสามารถกักเก็บพลังงานโดยการแปลงสภาพเป็นสารประกอบอื่นอาทิแอมโมเนียเมทานอลมีเทนได้ด้วยจึงตอบโจทย์ความมั่นคงทางพลังงานไฮโดรเจนหรือพลังงานไฮโดรเจนไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดเพราะมีการคิดค้นเพื่อใช้งานตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 เป็นธาตุที่ค้นพบได้ปริมาณมากในจักรวาลมีองค์ประกอบของน้ำสารประกอบที่มีมากที่สุดในโลกมีคุณสมบัติอยู่ได้ในทั้ง 3 สถานะคือของแข็งของเหลวและก๊าซโดยจะเปลี่ยนสถานะไปตามอุณหภูมิและแรงดันไฮโดรเจนสามารถผลิตได้จากหลายแหล่งและมีวิธีการระบุสีจะช่วยให้เราสามารถทราบถึงที่มาได้ไฮโดรเจนสีน้ำตาลหมายถึงไฮโดรเจนที่ใช้ถ่านหินเป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตไฮโดรเจนผ่านกระบวนการ Gasification ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการที่มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดไฮโดรเจนสีเทาเป็นไฮโดรเจนที่ผลิตโดยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นวัตถุดิบผ่านกระบวนการ Steam Methane Reforming ไฮโดรเจนสีฟ้าเป็นไฮโดรเจนที่ผลิตจากก๊าซธรรมชาติเช่นเดียวกันกับไฮโดรเจนสีเทาแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนั้นจะถูกกักเก็บด้วยเทคโนโลยี Carbon Capture and Storage หรือ CCS ไฮโดรเจนสีชมพูเป็นไฮโดรเจนที่ผลิตโดยใช้กระบวนการ Water Electrolysis ซึ่งเป็นการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำและพลังงานไฟฟ้าที่ใช้มาจากพลังงานนิวเคลียร์และสุดท้ายไฮโดรเจนสีเขียวเป็นไฮโดรเจนที่ผลิตจากกระบวนการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำโดยพลังงานไฟฟ้านั้นจะต้องมาจากพลังงานหมุนเวียนเท่านั้นเช่นพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมด้วยเหตุนี้เองทำให้พลังงานไฮโดรเจนสีเขียวกลายเป็นหนึ่งในพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกที่ทั่วโลกให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้แต่การพัฒนาต่อยอดให้ไฮโดรเจนสีเขียวกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักของโลกยังคงมีข้อจำกัดหลายข้อที่ไฮโดรเจนหรือพลังงานไฮโดรเจนไม่ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายเช่นในปัจจุบันการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวมีต้นทุนที่สูงทั้งนี้ในปัจจุบันพบว่าต้นทุนพลังงานไฮโดรเจนสีเขียวอยู่ที่300 บาทต่อกิโลกรัมถือได้ว่ามีราคาสูงกว่าที่เราเติมน้ำมันทั่วไปจัดเก็บและขนส่งยากเนื่องจากไฮโดรเจนเป็นธาตุที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบามีคุณสมบัติกัดกร่อนทำให้ยากที่จะเก็บและขนส่งมีคุณสมบัติติดไฟง่ายจึงต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับเครื่องยนต์ในประเทศไทยก็ได้มีโครงการนำร่องพัฒนาใช้ไฮโดรเจนสีเขียวเช่นกันโดยกฟผ.ได้นำร่องกักเก็บพลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมมาเก็บไว้ในรูปของก๊าซไฮโดรเจน Wind Hydrogen Hybrid System ทำงานควบคู่กับเซลล์เชื้อเพลิงหรือ Fuel Cell กำลังผลิต300 กิโลวัตต์เพื่อเปลี่ยนไฮโดรเจนเป็นไฟฟ้าจ่ายให้กับศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองในช่วงกลางวันมาตั้งแต่ปี 2559 นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับบริษัทชั้นนำด้านพลังงานของญี่ปุ่นอย่าง Mitsui O.S.K. Lines Chiyoda Corporation และ Mitsubishi Company Thailand ศึกษาและสำรวจศักยภาพการผลิตจัดเก็บและขนส่งไฮโดรเจนสีเขียวจากพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ภาคใต้ของกฟผ.เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาโครงการที่เกี่ยวข้องกับไฮโดรเจนส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเพื่ออนาคตสอดคล้องกับเป้าหมายมุ่งสู่คาร์บอนนิวทรัลิตี้ของกฟผ.นั่นเองค่ะและนั่นเป็นทั้งหมดสำหรับคลิปในวันนี้นะคะหากท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ